มันจีไม่ดาวเหรอพี่ก็ไม่ได้เล่าให้ฟังตรงไหนเซ็นทรัลก็ได้105 บาทเกินได้เหรอแม่เลยเฮียจ๋าสั่งด้านนี้ได้เลยจ้าเอา2 ชุดจ้ะธรรมดาเนาะร้อนนะจ้าบอกเรียกผู้ชายค่ะ
ขโมยน้ำไหมอ่ะเอาอะไรจ้ากล้วยไหม่จ้า15 บาทจ้าก็ไปขายจ้าบัง อะไรนี่จ้าคุณได้คือมีบ้านมีลูกจ้าอันนี้มาตั้งใกล้ๆคุณก็ได้ได้เนาะเมื่อไหร่จะเนาะนั่นนะ เ
คงไม่จับไม่ให้ออกนอกพื้นที่